รู้สึกว่าช่วงนี้ชอบทำงานอาร์ตเวลาที่แบบเราเจอเรื่องที่มันทำให้เรารู้สึกดีหรือว่ารู้สึกแย่วันนี้นอนไม่หลับอาจจะเขียนออกมานิดหน่อยระบายความรู้สึกใช่ไหมมันคือการระบายความรู้สึกก็เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราคิดอะไรในหัวแล้วบางทีเราอาจจะพูดออกมากับใครไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยไปเชียงใหม่เลยอ่ะในชีวิตณช่วงเวลานั้นเรารู้สึกว่าเชียงใหม่มันเป็นจังหวัดที่เราชอบตอนนั้นเนี่ยระหว่างแคสกับไปเชียงใหม่อันไหนอยากไปมากกว่ากันไปแคสกับไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่ใช่ไหมใช่รู้สึกว่าไปเชียงใหม่มันคือแบบคือความฝันอันสูงสุดนะตอนนั้นใช่ สวัสดีครับ Talk to You วันนี้นะครับอยู่กับคุณฟรินสโรชาครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงครับ สวัสดีค่ะฟินสโรชานะคะมีท่าด้วยอันนี้คือท่าอะไรไม่รู้ลองทำดูสวัสดีครับยูโรยศวรรษนะครับเห็นไหมน่ารักขึ้นเยอะเลยมันไม่ค่อยเข้ากับหนวดสักเท่าไหร่น่ารักโอ้ยขอบคุณมากครับช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้าง ช่วงนี้ก็มีรอถ่ายซีรีส์อีก2 เรื่องแล้วก็แฟชั่นอะไรต่างๆมากมายช่วงนี้แต่งบ้านอยู่ด้วยตอนนี้ค่ะแต่งบ้านเพิ่งทำบ้านใช่ไหมครับใช่ปวดหัวอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วสมมติว่าถ้ามันมี100ใช่ไหมเราว่าสัก20ละกันเพิ่งเริ่มเหรอครับเพิ่งเริ่มใช่ค่ะแล้วถ้าวันนี้เนี่ยไม่ได้มาอัดรายการจะทำอะไรอยู่วันนี้นอนช่วงนี้งานเยอะใช่ไหมมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเยอะเท่าแต่ก่อนรู้สึกว่ามีช่วงที่ได้เบรกได้เทคตัวเองเยอะขึ้นก็เดี๋ยวนี้ติดบ้านก็อยากอยู่บ้านเยอะๆใช่แล้วก็โฟกัสกับการทำบ้านด้วยค่ะโอเคเป็นกำลังใจขอให้ครบ 100% เร็วๆนะครับผมขอ3 คำให้ตัวเองหน่อยสำหรับตอนนี้เลยตอนนี้รู้สึกชิลรู้สึกว่าเป็นคนแบบชิลอะอะไรก็ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าอยากเอาอะไรมาหนักกับตัวเองเยอะขนาดนั้นใช่แปลว่าที่ผ่านมามีช่วงที่เครียดมีช่วงที่ทำงานเยอะดีกว่าใช่แบบสมมติว่าทั้งเดือนอะไรเงี้ยแทบจะไม่ได้หยุดเลยก็มีชิลแล้วก็รู้สึกธรรมชาติอะหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้เราเป็นตัวเองในแบบที่เราอยากเป็นแล้วก็ไม่ต้องให้ใครมาแบบว่าเอาอะไรใส่เราอีกคำหนึ่งไหมใช่ปะเมื่อกี้ไป2 คำแล้วเป็นอาร์ติสต์ละกันรู้สึกว่าช่วงนี้ชอบทำงานอาร์ตจากตัวเราเองนะแบบชอบถ่ายรูปชอบเขียนอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขียนอะไรอ่ะเขียนในสมุดเวลาเราเจออะไรเราก็เขียนอย่างนี้เหรอก็ด้วยเวลาที่แบบเราเจอเรื่องที่มันทำให้เรารู้สึกดีหรือว่ารู้สึกแย่วันนี้นอนไม่หลับอาจจะเขียนออกมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่แฟนคลับเขาอยากเห็นหนังสือของฟีนะแต่ว่ายังไม่ได้เป็นโปรเซสของการทำเป็นรูปเป็นร่างอะไรขนาดนั้นจริงเหรอระบายความรู้สึกใช่ไหมมันคือการระบายความรู้สึกก็เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราคิดอะไรในหัวแล้วบางทีเราอาจจะพูดออกมากับใครไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถพูดไปแล้วก็ลืมไปอย่างนี้อันนี้มีส่วนไหมหมายถึงว่าแบบถ้าเรารู้สึกอะไรเราพูดออกมาปุ๊บมันก็จบไปแต่ถ้าเขียนเนี่ยมันจะอยู่ในหนังสืออย่างนี้ป่ะใช่ทั้งความประทับใจแล้วก็ความอะไรก็ไม่รู้ในแต่ละวันก็มีแบบว่าสมมติวันนี้เราเครียดจังเลยคิดอะไรไม่ออกอะไรเงี้ยแบบนอนไม่หลับก็คิดอะไรในหัววันนี้เครียดจังเลยนอนไม่หลับอย่างนี้ป่ะหรือไม่ใช่ก็ได้นะแค่นั้นอาจจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นก็ได้แบบบางทีเราเครียดเรื่องนี้อยู่แล้วเราก็ไม่รู้จะพูดกับใครอยู่คนเดียวในห้องก็เขียนแล้วก็รู้สึกว่าโอเคสบายใจขึ้นก็นอนได้อยากรู้ว่าตอนเด็กๆอาชีพในฝันคืออาชีพอะไรตอนเด็กๆฟินฝันเยอะเหมือนกันสักสองอยากเป็นสัตวแพทย์ตอนนั้นไม่รู้ว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าอยากเป็นหมอที่ช่วยหมาเพราะว่านี่ชอบหมามากแล้วก็รู้สึกว่ารักหมามากๆไม่อยากให้แบบเขาเจ็บเขาป่วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากเป็นหมอก็เลยเดี๋ยวลองเรียนวิทย์คณิตแล้วพอเรียนเข้าจริงๆรู้สึกไม่ใช่ทางก็เลยให้มันเป็นอาชีพในฝันต่อไปแล้วกันทำไมเราถึงรู้สึกมีความสัมพันธ์แบบที่ดีกับหมาทำไมถึงรักหมาขนาดนั้นตอนเด็กๆเคยเลี้ยงหมาหรอหรือตอนเด็กๆเคยเลี้ยงตัวหนึ่งแล้วมันตายเลยแบบว่ามันเป็นการตายที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยอ่ะแล้วแบบเขาตายแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบผูกพันกับหมาตัวนั้นแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงอีกเลยก็เลยรู้สึกว่าเวลาได้เห็นหมาคนอื่นหรือว่าหมาจรจัดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากเล่นด้วยอยากแบบให้ความรักเขาเยอะๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าผูกพันกับหมา
ก็เลยฝันว่าจะเป็นสัตวแพทย์ใช่แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าคำว่าสัตวแพทย์อะคืออะไรแต่แค่อยากรู้ว่าอยากช่วยหมาใช่ก็เลยแบบก็เลยมีอันนี้มีหมอหมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากเป็นอันนั้นตอนนั้นครับค่ะและอีกสักหนึ่งอาชีพแล้วกันที่ฝันไว้หลายอาชีพขออีกหนึ่ง Air Hostess ไหมรู้สึกว่าตอนนั้นอะผู้หญิงทุกคนอะก็คงอยากเป็น Air Hostess เพราะว่ามันสวยแล้วมันก็แบบว่าได้ขึ้นเครื่องบินด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนั้นก็คงอยากเป็นก็เลยเลือกที่จะเป็นหมอหมากับ Air Hostess yes โอเคตอนเด็กเราเป็นแบบคนแบบตึงไหมแบบเก่าไหมแบบเป็นตัวตึงของห้องเรียนอะไรอย่างงี้บ้างไหมยูโรคิดว่าไงก็คิดว่าน่าจะเป็นอยู่นะจริงเหรออะไรทำให้คิดอย่างนั้นล่ะไม่ได้ถามมันก็ไม่เหรอเรียบร้อยเหรอตอนเด็กแบบเป็นเด็กแบบตั้งใจเรียนปะเป็นเด็กหน้าห้องนะเป็นเด็กแบบว่าที่ต้องไปสอบเพชรยอดมงกุฎอะไรเงี้ยเลยอ่ะแบบ What is this is a เพชรยอดมงกุฎมันคือแบบการแข่งขันที่เอาหลายๆโรงเรียนมาแข่งกันอ่ะแล้วเราจะเป็นตัวแทนในการไปทำอันนั้นสมัยมัธยมต้นแต่ม.ปลายนี้ก็พอมาเรียนวิทย์คณิตปุ๊บเครียดไม่ได้ยอดมงกุฎไม่ยอดมงกุฎอะไรไม่เอาแล้วจะเป็นเด็กกิจกรรมอย่างเดียวพอตอนนั้นได้ทำกิจกรรมเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็พอม.6 ก็สอบทุนได้ทุนแบบเกรดที่ม.รังสิตก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นเด็กหน้าห้องนั่นแหละดีละแบบโทษนะจบม.6 เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ถามได้ไหม3นิดมั้งแต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถเอาไปต่อทุนมหาลัยได้เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคใช้ทุนอันนี้ดีกว่าก็ถือว่าเรียนเก่งนะจากที่แต่เมื่อกี้ที่บอกว่าแบบไม่ใช่ทางแต่ก็สามารถทำได้3กว่ามันไถอยู่ประมาณนึงเพราะว่าตอนนั้นเครียดกับอะไรนะฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรเงี้ยไม่ได้เลยอ่ะแบบผมก็เรียนเหมือนกันแต่ว่าผมวิทย์คณิตเหรอใช่ผมว่าจริงเหรอในเรื่องของมันสมองผมก็คิดว่าทางของผมแหละแล้วคุณชอบมันไหมผมได้ 2.14 เก่งมากนะก็เลยแปลกใจว่าทางของผมทำไมผมได้ 2.14 แต่ฟินบอกว่าไม่ใช่ทางของฟินแต่ได้3กว่าผมก็เลยแปลกใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไงกันแน่ แล้วคุณชอบไหมก็ชอบนะชอบอะไรที่สุด C เท่ากับเห็นไหมลืมแล้วจะเก่งจะโชว์เก่งแล้วนะจะโชว์เก่งเอาเวิร์ดไอน์สไตน์ซะหน่อยชอบฟิสิกส์เหรอครับครับ G เท่ากับ 9.88 รู้จักไหมแรง G อ่ะ22/7เหรอ22/7นั่นมันพาย R นี่ยังไงไม่ไงเก่งซะงั้นเลยเอาถ้าสมมติว่าช่วงเวลาแล้วกันฟินอยากกลับไปช่วงอายุของตัวเองเท่าไหร่ที่รู้สึกว่าตอนนั้นแบบโอเคกับช่วงอายุนั้นอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบอยู่กับปัจจุบันมากๆแล้วพอเวลามีคำถามอะไรแบบเนี้ยฟินคิดไม่ออกเลยว่าแบบฟินจะต้องกลับไปทำอะไรเพราะว่าฟินรู้สึกว่าฟินเป็นคนที่เรียนรู้ข้อผิดพลาดจากอดีตแล้วอะแล้วก็ไม่อยากแบบกลับไปแก้ไขหรือกลับไปหาหรือกลับไปเจออะไรอะรู้สึกว่าเราเติบโตมาในช่วงเวลาที่มันเป็นเราแบบเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันที่เบสเวอร์ชันที่สุดแล้วก็เลยแบบไม่รู้คิดไม่ออกว่าจะต้องกลับไปตอนไหนกลับไปทำอะไรแต่ว่ามันก็มีความทรงจำในหัวประมาณนึงไม่กลับดีกว่าไม่กลับแล้วอยู่อย่างนี้ดีกว่าอยู่นี่แหละนั้นขอย้อนกลับไปไม่กลับแล้วไง ขอย้อนนิดนึงเข้าวงการมาได้ไงโอเคเข้าวงการเหรอจริงๆพี่ประกวดอันนี้มิสทีนไทยแลนด์รู้จักปะรู้จักช่อง7นี่แหละใช่ก็ประกวดมิสทีนไทยแลนด์อันนี้คือเป็นการประกวดครั้งแรกเลยเหรอใช่คือตอนนั้นน่ะมีใจแค่ว่าแบบแบบบอกว่าฟีนถ้าเข้ารอบ50คนเนี่ยนะจะได้ไปเชียงใหม่แล้วอยากไปเชียงใหม่มากๆก็เลยได้เดี๋ยวฟีนจะเข้ารอบ50คนก็เลยมาประกวดมิสทีนไทยแลนด์แล้วก็ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรแค่อยากไปเชียงใหม่เฉยๆก็เลยได้เข้ามาใน50คนแล้วก็ถึง15คนสุดท้ายอ่ะแล้วทีนี้มันก็เริ่มมีแบบพี่ๆในวงการเริ่มเห็นอะไรและเห็นอะไรในตัวไม่รู้ ก็เลยให้ไปแบบเล่น MV ถ่ายโฆษณาอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็แคสเยอะมากเหมือนกันแล้วตอนนั้นเนี่ยระหว่างแคสกลับไปเชียงใหม่อันไหนอยากไปมากกว่ากันไปแคสกับไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่ใช่ไหมใช่ รู้สึกว่าไปเชียงใหม่มันคือแบบ
คือความฝันอันสูงสุดนะตอนนั้นใช่แคสคืออะไรไม่รู้แคสก็คือโอเคได้ก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วพอได้15คนสุดท้ายคุณอาให้รางวัลอะไรไหมไม่ ไม่มีอะไรเขาก็แค่ดีใจด้วยที่แบบได้ผ่านมาถึงตรงนี้ทั้งคนทั้งประเทศเลยนะอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นก็ดีใจที่ได้ไปเชียงใหม่แล้วตอนเด็กๆนี่ทำไมถึงอยากไปเชียงใหม่อ่ะเราไม่เคยไปเชียงใหม่เลยอ่ะในชีวิตณช่วงเวลานั้นเรารู้สึกว่าเชียงใหม่มันเป็นเหมือนจังหวัดที่เราชอบพอเขามีภูเขาเยอะมีอากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากลองไปเชียงใหม่สักครั้งนึงแต่ว่าตอนนั้นไม่มีตังค์เลยแบบไม่รู้ว่าการขึ้นเครื่องบินอะไรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกอยากไปเชียงใหม่ถ้ามีโอกาสหรืออะไรใครพาไปก็จะดีที่แบบได้ไปเชียงใหม่ก็คือจริงๆแล้วที่ฟีนเข้ามาวงการก็คือเริ่มต้นจากการประกวดมิสทีนแล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆมีคนเห็นใช่ตอนนั้นเหมือนจำได้ว่าไปกอง MV เป็นครั้งแรกที่ของพี่ทอยอันนั้นคืองานแรกที่เข้าไปแสดง MV ใช่หลายๆคนที่เข้าวงการมาจะต้องมีเรียนความพร้อมที่จะแบบเป็นนักแสดงเป็นศิลปินเป็นอะไรเงี้ยตอนนั้นเรามีพื้นฐานด้านนี้ไหมไม่มีศูนย์เลยใช่แล้วเข้ากองวันแรกเป็นไงอ่ะก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเหมือนเราต้องไปเล่น MV กับพี่ทอยด้วยก็เลยรู้สึกว่าแบบเก่งอ่ะตอนนั้นเป็นเด็กแบบม.6 เองมั้งกำลังจะขึ้นปี 1ใช่ค่ะก็รู้สึกเก่งๆแล้วก็โอเคเขาให้ทำอะไรก็ทำตามที่พี่ผู้กำกับบอกบทยากไหมก็เป็นเด็กผู้หญิงเศร้ายืนตากฝนโอ้ลำบากแล้วทีเนี้ยร้องไห้เหรอร้องไห้ยืนตากฝนแล้วก็ทะเลาะกันอะไรเงี้ยจำได้เลยว่าวันนั้นโหดมากกลับไปเป็นไข้อ่ะเพราะว่าแบบโดนฝนเพลงก่อนฤดูฝนอ่ะคือว่าตากฝนใช่แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะอันนั้นคืองานแรกแล้วก็เป็นกองแรกแล้วก็ไม่เป็นแล้วก็ได้ร้องไห้ด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับนักแสดงใหม่นะแล้วร้องไห้ได้ไหมจำไม่ได้แล้วอ่ะมันคือการเหมือนทะเลาะกันเศร้าๆมูดมันเศร้าๆแต่ว่าตอนที่แบบโดนฝนเราต้องทะเลาะกันกับพี่ทอยก็สนุกดีตอนนั้นแล้วเคยมีประสบการณ์แบบฮาๆในกองบ้างไหมจากที่เคยทำงานมาเนี่ยที่รู้สึกว่าอยากแชร์ว้าวจริงๆมันก็ฮาทุกวันนะเราปกติเป็นคนฮาใช่ไหมปกติมันก็เป็นคนขี้แกล้งมากกว่าชอบไปแซวผู้กำกับอะไรเงี้ยชอบแกล้งคนอ่ะมันอาจจะไม่ตลกก็ได้เพราะว่าฟินจำได้ครั้งหนึ่งว่าแบบฟินป่วยแล้วเหมือนไม่ได้บอกพี่ๆเขาว่าป่วยแล้วพอไปพูดให้พี่ผู้กำกับฟังแล้วเสียงมันขึ้นจมูกมากอ่ะพี่เขาก็เลยไล่กลับบ้านไปเลยอาจจะไม่ตลกอ่ะเพราะว่าวันนั้นกองอาจจะวันไม่น่าจะตลกนะอาจจะเศร้าใช่แต่อันนี้นานหรือยังครับช่วงถ่ายซีรีส์ปิ่นพักชื่อช่วงนั้นงานเยอะมากแบบออกกองแบบมันออกกับอีกกองนึงด้วยมันเหมือนกับว่า7วันอ่ะฟินถ่ายละครไปแล้ว6วันเหมือนร่างกายมันไม่ได้หยุดอ่ะก็เลยแบบโดนไล่ไปฉีดยาเพื่อมากองแล้วก็อะไรเงี้ยมันอาจจะตลกร้ายนิดนึงใช่ก็ไม่ได้ถึงกับฮาหรอกมั้งแต่จริงๆตลกนะเศร้าไหม น่าจะเศร้าผู้จัดน่าจะเศร้าอยู่เศร้าแต่เราก็ทำเต็มที่แล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะก็ถือว่ามีสปิริตมากก็7วันก็คือหยุดแค่วันเดียวใช่ไหมนะช่วงนั้นอาจจะไม่หยุดด้วยซ้ำบางทีมันมีงานอื่นมาแทรกด้วยก็ร่างกายก็หนักอยู่เหมือนกันแล้วจากที่เข้าวงการมาเนาะในเรื่องของฐานะนักแสดงชอบคาแรคเตอร์หรือว่าชอบมูดแบบไหนมากเป็นอันดับต้นๆแล้วกันเอาแค่1อย่างนะไม่ว่าจะเป็นดราม่าคอมเมดี้หรือว่าแบบสยองขวัญอยากเล่นแบบไหนแล้วชอบแบบไหนจริงๆถ้าเอาที่ชอบใช่ไหมฟินว่าฟินชอบดราม่าพอได้เข้าไปเป็นตัวละครหนึ่งในที่เคยเล่นเรารู้สึกว่าเราได้เข้าใจคนหนึ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะเข้าใจได้อะแบบฟินคงไม่คิดว่าฟินจะต้องมานั่งร้องไห้อะไรเยอะขนาดนี้แต่ว่ามันทำให้เราเข้าใจคนนั้นมากขึ้นอ่ะเหมือนเราเข้าใจโลกกว้างขึ้นว่าอ๋อมันมีคนประเภทนี้อยู่จริงๆในโลกด้วยถ้าเราไม่ได้เล่นบทละครนี้เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ใช่เราก็เลยชอบว่าเราอาจจะชอบดราม่าเราเข้าถึงเขาไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากอ่ะแบบบางทีคนอาจจะไม่เข้าใจว่าการร้องไห้มันดูยากอ่ะใช่ไหมแต่ว่าเอาจริงๆมันก็ถ้าสมมติว่าเราเข้าใจในพื้นฐานของเขาอ่ะเขาเป็นแบบนี้เขาเลยเป็นแบบนี้ก็ง่ายก็เลยชอบอันนี้ดูแบบเข้าใจง่ายดีแล้วที่อยากเล่น
อยากเล่นอะไรง่ายๆอ่ะ เช่น งงมากอยากเล่นอะไรง่ายๆที่แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะอยากพูดอะไรก็พูดหรืออยากทำอะไรก็ทำไม่ต้องมีพื้นฐานตัวละครเยอะอะ ก็คืออยากแสดงเป็นฟีน ใช่ ก็เรื่องอะไรก็ได้ขอรับบทเป็นฟีน ทำอะไรง่ายๆแบบที่ไม่ต้องแบบเอาทฤษฎีมาใส่เยอะเอาพื้นฐานตัวละครมาใส่เยอะอะไร มัน เงี้ย จะมีไม่นาน น่า ก็ จะ น่าจะเป็นเรื่องฟีนอ่ะก็คือ ฟีนทำ ซี เอง รีส์เรื่องฟีนอะไร คือเราอยากเล่นไหม เล่นเอาจริงจังหน่อยอ่ะ ใช่อยากเล่นอะไรง่ายๆฟิลรู้สึกว่าที่ผ่านมาทั้งคุณปิ่นเนี่ยเขาจะดราม่าเยอะร้องไห้เยอะหนังที่เคยเล่นมาก็จะเป็นฟิลแบบแอคชั่นบู๊อะไรเงี้ยใช้ร่างกายใช้นู่นนี่นั่นเตะต่อยอะไรเงี้ยเยอะแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีก2เรื่องที่ต้องเล่นมันก็จะมีบู๊แล้วก็มีจำศัพท์เฉพาะเกี่ยวกับกระดูกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแต่ละคาแรคเตอร์ที่ได้รับอะยากหมดเลยก็เลยอยากเล่นอะไรง่ายๆบ้างแล้วคอมเมดี้เคยเล่นยังไม่เคยเลยอยากเล่นไหมกลัวทำไม่ถึงอะใช่ไหมรู้สึกว่ามันยากผมก็คิดว่ามันยากเนาะคอมเมดี้ ยากกว่าดราม่าอีกใช่มันดูแบบถ้าสมมติว่าเล่นไปแล้วไม่ตลกอ่ะเขาก็จะพิมพ์มาว่าตลกกี่โมงตลกยังไงอันนี้ตลกแล้วเหรออันนี้มันดูยากอ่ะใช่แต่อยากเล่นปะก็อยากเล่นอยากลองดูอุ้ยอยากเล่นอีกอันนึงคืออยากเล่นอะไรก็ได้ที่พูดภาษาถิ่นอ่ะเป็นคนที่ไหนคนกรุงเทพแล้วเราอยากพูดภาษาถิ่นชอบภาษาอะไรชอบภาษาถิ่นชอบภาษาอยากเล่นภาษาอยากเล่นภาคไหนอยากเล่นภาษาเหนือจริงๆก็อยากเล่นหมดเลยอยากเล่นเรารู้สึกชอบภาษาถิ่นแล้วจะไปศึกษาใช่ไหมใช่อยากรู้ก้นลึกของมันจริงๆว่าแบบว่าเวลาที่มันจะมีบางคำที่เราเข้าใจกับบางคำที่เราแบบฮะ แปลว่าอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากรู้ว่าแบบมันพูดยังไงต่อมันสำเนียงเป็นยังไงมันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราอยู่กับย่าเราเป็นคนใต้เรารู้สึกว่าเราชอบภาษาเขามากๆอย่างเงี้ยแบบเก่งอ่ะคิดได้ไงแต่ละคำที่แบบเช่นจำได้ไหมคำภาษาใต้ใช่ปะน้ำชุบน้ำซุปแปลว่าน้ำซุปน้ำชุบแปลว่าอะไรน้ำซุปผิดแปลว่าน้ำพริกอะไรอย่างนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าแบบภาษาถิ่นมันมีเสน่ห์แล้วมันก็น่ารักในแบบของเขาอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากลองเล่นเป็นสักอันนึงอยากรู้ว่าแบบถ้าตัวเองได้ไปรับบทจะทำได้ดีไหมใช่ก็ถือว่าเป็นบทบาทใหม่ที่อยากลองเนาะแล้วก็อยากฝึกตัวเองถือว่าท้าทายนะท้าทายมากๆเลยเคยเล่นไหมเคยเล่นผมเคยเล่นแต่ว่าเป็นภูมิภาคตัวเองไปเล่นอีสานใช่มันก็จะชิลใช่แต่ถ้าไปใต้อะไรเงี้ยน่าจะไม่รอดโอเคมันค่อนข้างยากนะเพราะว่าคนหนึ่งอ่ะจะไปพูดภาษาอีกภาษาหนึ่งอ่ะมันค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากมันจะเพี้ยนใช่ก็เลยแล้วมันจะไม่จริงมันจะปลอมอยากให้มันดูจริงที่สุดไงแบบอยากลองเล่นดูว่าถ้ามันจริงที่สุดมันจะเป็นประมาณไหนแล้วถ้าไม่ได้เล่นละครไม่ได้เล่นซีรีส์ไม่ได้เป็นนักแสดงคิดว่าตัวเองจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ถ้าอิงจากสิ่งที่เคยทำแล้วรู้สึกว่าทำได้ดีน่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับโฆษณาหรือยิงแอดอะไรสักอย่างอยู่เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนแบบจัดโพสิชันอะไรอย่างเงี้ยในการถ่ายรูปหรือการถ่ายวิดีโอได้ดีประมาณนึงอันนี้คือเรียนอะไรมาฟิเรียน PR เรียน PR คือสื่อสารองค์กรเราจะทำยังไงให้องค์กรนี้ดูดีขึ้นถ้าเกิดสถานการณ์ที่ฉุกเฉินหรือว่าเกิดอะไรที่มันแบบเราคาดไม่ถึงอันนี้คือหน้าที่ของ PR แล้วเขาก็จะสอนพวกแบบการตลาดมาร์เก็ตติ้งภาพรวมอะไรเงี้ยด้วยอยู่แล้วแล้วทำไมเก่งด้านของวิดีโอเรื่องถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ย human sense มั้งหมายถึงว่าเซนส์ของฟินเองว่าฟินแค่คิดเฉยๆว่าลักษณะนี้มันควรออกมาเป็นประมาณนี้ได้องค์ประกอบภาพมันควรเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าถ้าได้ทำอันนี้น่าจะดีแหละมั้งหรอแต่ที่อยากทำก็มีหลายอย่างไม่ได้เรียนเลยใช่ไหมในเรื่องขององค์ประกอบภาพหรือการถ่ายภาพอะไรเงี้ยฟินมีโอกาสได้เรียนปะหรือว่าไม่ได้เรียนเลยมันมาเองมันมีในคลาสอยู่แล้วในตอนเรียนครั้งเดียวของการเรียน PR นะใช่ด้วยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้สอนลึกขนาดนั้นแค่สอนว่าอะไรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆแล้วก็ฟินอยากทำธุรกิจเยอะๆเลยแล้วก็อยากเขียนหนังสืออยากทำงานอะไรก็ได้เกี่ยวกับงานอาร์ตสักอันหนึ่งอะไรทำให้ฟินแบบรู้สึกว่ารักงานอาร์ตรู้สึกว่าทำไมตัวเองถึงแบบ
เป็นสายอาร์ตอยากทำเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นการเขียนหรือการวาดอะไรอย่างเงี้ยเป็นมาตั้งแต่เด็กปะหรือว่าเพิ่งเป็นใช่เป็นตั้งแต่เด็กตอนเด็กๆก็ชอบวาดรูปชอบระบายสีอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วรู้สึกว่ามันสงบดีอะยิ่งโตมาก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมันคามเราอะเพราะว่าบนโลกนี้มันแบบมันดูเร่งรีบไปหมดอะแบบตื่นเช้ามาต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าแบบอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสงบได้บ้างก็สำหรับฟิล์มมันคงเป็นศิลปะแต่ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะมีอย่างอื่นที่แบบในเวของเขาในการทำให้ร่างกายแบบนิ่งขึ้นหรือว่าสงบขึ้นทำให้ใจเย็นขึ้นอะไรเงี้ยแล้วไปเที่ยวอย่างเงี้ยเป็นการคามตัวเองไหมไม่ชอบเที่ยวหมายถึงว่าไปเพื่อสนุกไปเพื่อพักผ่อนด้วยแต่ว่าเรารู้สึกว่าการออกไปข้างนอกมันก็คือการใช้ energy ประมาณนึงเหมือนกันแต่ก็ถ้าได้ไปแล้วได้เสพสิ่งตรงหน้าธรรมชาติเช่นภูเขาอะไรเงี้ยเราอยู่นิ่งๆอันนั้นก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรฮิวตัวเองประมาณนึงทำให้ดาวประมาณนึงแต่ว่าถ้าไปแล้วเราต้องไปทำอะไรที่แบบไปปีนเขาไปเล่นสมมติไปทะเลแล้วเราต้องไปเล่นอะไรที่มันแบบหนักๆอันนั้นเหนื่อยแล้วถ้าสมมติว่าเราหยุดงาน1 เดือนฟินอยากไปเที่ยวไหนว้าวอยากหยุดอะอยากไปเยอะๆไปอยากไปเชียงใหม่อยากไปญี่ปุ่นอยากไปเขาใหญ่แต่ก็ยังไม่ทิ้งเชียงใหม่นะตั้งแต่เด็กแล้วนะชอบมากเลยเป็นเอามากกับเชียงใหม่อยู่เหมือนแบบเป็นบ้านหลังที่2ที่แบบอยากไปอยู่ตรงนั้นอยากไปเยอะเลยอ่ะอยากไปกระบี่อยากไปภูเก็ตอยากไป1 เดือนนะลูกเอาให้ครบเลย1 เดือนเก็บให้หมดเลยเก็บให้หมด1 เดือนแล้วเดือนต่อไปทำงานหรือว่าอยากพักก่อนอยากหยุดอีกอยากหยุดอีกนิดนึงเอาอีกได้ไหม2 เดือนนะอยากไปหลายที่เลยแล้วเวลาฟินแบบรู้สึกดาวๆอ่ะทำยังไงที่จะทำให้ตัวเองแบบหิวขึ้นมาดีขึ้นมารู้สึกดีขึ้นมาสิ่งแรกที่ต้องคิดคือต้องกินให้อิ่มนอนให้หลับก่อนแล้วก็อาบน้ำช่วยได้เยอะมากคนชอบมองข้ามเรื่องการอาบน้ำครับมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบโอเคเฟชชิ่งร่างกายแบบพร้อมที่จะนอนอะไรเงี้ยฟิลรู้สึกว่ามันการอาบน้ำก็ช่วยถ้าวันนี้เหนื่อยมากๆก็กินข้าวนะอาบน้ำแล้วก็อยู่บนเตียงก็ได้เฉยๆอยากทำอะไรก็ทำบางทีแต่ละคนมันจะมีการฮีลที่ไม่เหมือนกันฟินว่าเป็นในแบบที่ตัวเองอยากเป็นอะหมายถึงว่าหาเวนั้นให้เจอว่าตัวเองชอบอะไรอยากทำอะไรแล้วก็ให้มันทำให้รู้สึกว่าหัวใจเราดีขึ้นในฉบับของตัวเองอ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบว่าฟินทำอันนี้แล้วฟินรู้สึกดีขึ้นแล้วคุณทำแล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นแต่ของผมน่าจะคล้ายๆฟินอยู่เพราะว่าผมเครียดแล้วคุณทำอะไรผมไม่อาบน้ำไงหรอใช่ผมไม่อาบน้ำผมก็ว่าอยู่ทำไมตื่นมาแล้วเครียดตื่นมาแล้วเครียดเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำก็อาจจะเป็นเวที่คุณชอบหรือเปล่าแต่มันเครียดไงต่อไปผมต้องอาบน้ำแล้วเผื่อจะดีขึ้นใช่ครับแวะไม่อาบน้ำแต่ไม่อาบน้ำก็ไม่ได้ผิดบางทีเราอาจจะเหนื่อยใช่ก็คือฟินก็จะเป็นการอาบน้ำการกินข้าวให้อิ่มนอนให้หลับใช่แล้วก็บางทีอาจจะอ่านหนังสือหรือว่าได้รับประโยคน่ารักสักคำ2 คำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็ฟังพอดแคสต์ก็ได้บางทีถ้าไม่อยากอ่านหนังสือฟังเพลงอะไรเงี้ยก็เบสิคลี่ที่คนส่วนใหญ่ทำเล่นกับหมาก็ได้นะแล้วตอนนี้เลี้ยงหมาอยู่ไหมเลี้ยงหมาค่ะ2 ขวบแล้ว2 ขวบวันนี้วันเกิดเขาด้วยจริงเหรอโอ้ขอบคุณที่มานะดีนะเลือกยูโรไม่เลือกหมาเป็นเกียรติมาก Happy Birthday เลย Happy Birthday ฟัฟฟี่ชื่ออะไรนะฟัฟฟี่Happy Birthday นะฟัฟฟี่โอเคโตขึ้นเป็นเด็กที่น่ารักนะฟัฟฟี่นะเป็นลูกที่น่ารักของฟินนะลูกนาฟัฟฟี่ฟัฟฟี่ดีใจตายเลยจริงปะนี่จริงเมื่อกี้พูดถึงฟังเพลงใช่ป่ะเพลย์ลิสต์ที่ฟังอยู่เป็นเพลงแนวไหนเพลงไทยหรือว่าเพลงเทศก็ฟังได้หมดเลยฟินฟังได้หมดเลยฟินฟังเพลงเยอะมากตอนนี้ติดเจนนี่นะแบบหมายถึงอัลบั้มของเจนนี่แล้วก็เจนนี่ปาหนานผมว่าฟังใช่เขาออกเพลงอะไรนะไม่จะสวนมาแบบนี้ดิไม่รู้เอาสิเล่นก็เล่นให้ต่อสิเจนนี่แบล็คพิงค์ใช่ไหมใช่แล้วก็มีตอนนี้ติดอยู่ดีๆติดเพลงเพียวของ No One Else ขึ้นมาแล้วก็ The Diary ของ Porycat เคยฟังปะไม่เคยไม่เป็นไร
เคยฟังครับเคยฟัง ดี เคยฟัง ดีช่วยกันหน่อยสิว่ายูโร เคยฟังก็เป็นเพลงแบบมูดแบบเรื่อยๆสนุกนิดนึงไหม ใช่ก็มีหลายมูดเรื่อยๆสนุกช้าๆความหมายดีๆอะไรอย่างเงี้ย สากลอะสากล สากล yes ชอบฟังของพี่เจฟเบอร์นาร์ดรู้จักปะ รู้จักรู้จัก แล้วยูโรชอบฟังเพลงอะไร ช่วงนี้ ช่วงนี้เหรอช่วงนี้ผมจะเป็นแบบกุหลาบเลยเด้อ ผมเต้นให้ อ้าวเป็นด้วยเหรอ เต้นเป็นเอ้ยชอบ เฮ็ด ฟัง จังใดก็บ่เคยสมหวัง ดีแรปด้วยสิคุณแรป โอ้ ด้วย ไม่ได้ซ้อมมาเลย เดี๋ยวไว้วันหลังมาซ้อมอะอะไรที่ฟินรู้สึกว่าคนอื่นเข้าใจในตัวฟินผิดไหมที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย คนส่วนใหญ่อ่ะชอบคิดว่าฟินแบบเป็นคนหน้านิ่ง แล้วก็จะดุ อือฮึ แบบเวลาเจอกันข้างนอกหรืออะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะแบบไม่ได้ทำอะไรบางทีไม่ได้คิดอะไรก็ทำหน้าปกติคนชอบคิดว่าแบบคนนี้ดุแน่เลยคนนี้เข้าถึงยากหรืออะไรอย่างงี้แน่ๆเลยแต่จริงๆแล้วฟินว่าฟินใจดีประมาณนึงใช่ก็ไม่ได้เป็นคนดุปะ ไม่ ใช่ไหมเนาะ ไม่ เนาะ นั่นเป็นต้องตาเนี่ยสายตาแสดงออกถึงความรู้สึกเลยว่าแบบไม่ชอบผมอ่ะ ไม่จริงอันนี้คุณคิดไปเอง อ๋อ คุณคิดไปเอง พอเข้าใจแล้วว่า ผมชอบเสื้อสับปะรดคุณมาก ทำไม น่ารักดี ตาสับปะรดไม่ใช่ก็พอเข้าใจแหละหลายๆคนที่บอกเมื่อกี้อย่างฟินมองตาบางทีเหรอฟินอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่บางทีตาเวลาโฟกัส แล้วเป็นคนตาโตอย่างเงี้ยปะหรือว่าไงนะ มันดูแบบโกรธหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆไม่ได้เป็นไรเลยใช่ คนก็ชอบเข้าใจผิดเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน ผมก็รู้สึกแบบแปลกๆนะเมื่อกี้ที่เรียนเชิญฟินมาสัมภาษณ์แล้วฟินมองอย่างเงี้ยทุกคนดูตาเขา ย่อไว้จริงเมื่อกี้ทำเล่น เมื่อกี้แกล้งใช่ไหม เมื่อกี้แกล้ง โมเมนต์อะไรจากแฟนคลับที่ทำให้ฟินแบบทัชใจอ่ะ ทุกโมเมนต์ได้ไหม เดี๋ยวได้ เรารู้สึกว่าแบบแฟนคลับเหมือนเป็นครอบครัวเราตอนนี้แล้วก็เหมือนเขาเป็นคนที่คอยผลักเราตลอดอะเวลาที่เราหมดไฟอะหมดแรงแล้วอะไรเงี้ยพอเวลาเรานึกถึงแฟนคลับคือเขาเหมือนรอคอยผลงานดีๆจากเรารอคอยเราทำอะไรสักอย่างหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกโมเมนต์กับเขามันเป็นอะไรที่ประทับใจเราเสมอทุกๆครั้งเช่นแบบสมมุติเราเข้าไปอ่านในแฮชแท็กตัวเองอะไรเงี้ยเราจะเจอข้อความดีๆจากเขาตลอดเลยนะแบบว่าวันนึงแบบตื่นมาบอกmorning หรือว่าก่อนนอนฝันดีนะวันนี้เจอนู่นนี่นั่นมาแต่ฟินเป็นรอยยิ้มให้ตลอดเลยอะไรเงี้ยรู้สึกทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำวันนั้นอะไรเงี้ย แล้วเคยแบบไปดูแฮชแท็กตัวเองใช่ไหมแล้วแฟนคลับบอกว่า morning แต่จริงๆเรายังไม่นอนเนี่ยเคยไหม ก็อาจจะเคยบางวัน ใช่มันแบบเช่นตอนประมาณ4 ทุ่มพี่ฟินน่าจะหลับแล้วมั่งอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะเพิ่งถึงบ้านก็มีใช่เอางี้ดีกว่าอยากบอก ขำๆ อยากบอกอะไรกับแฟนคลับที่ตามเราแล้วว่าแบบคอยซัพพอร์ตเราตั้งแต่เริ่มจนถึงวันเนี้ย ก็อยากบอกว่าขอบคุณมากๆค่ะคือฟินว่ามันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรมหัศจรรย์มากๆที่แบบว่าบางคนเราไม่ได้ออกมาเจอกันหรือว่าอยู่ดีๆเราไม่เคยรู้จักกันเลยอ่ะแล้วเราได้มาเจอกันเราได้มารู้จักกันแล้วมันทำให้วันหนึ่งของเขาอาจจะมีความสุขเพิ่มขึ้นจากเราฟินพูดตลอดว่าแบบฟินอยากเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุขเพิ่มมากขึ้นแต่เขาก็ต้องห้ามลืมในการมีความสุขของตัวเองอ่ะเผื่อบางวันเราหายไปหรือว่าบางวันเราอาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ทำงานอะไรตรงนี้แล้วอ่ะเขาก็ยังคงมีความสุขของเขาอยู่แล้วก็เรายังคงเป็นความทรงจำที่ดีต่อกันเสมออ่ะเรารู้สึกอย่างนั้นว่าแบบขอบคุณที่คนพบเราขอบคุณที่รักเราเราก็รักเขาเหมือนกันแล้วก็อยากทำผลงานดีๆเพื่อตอบแทนในสิ่งที่เขามอบให้เราเหมือนกันก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะครับแล้วตอนนี้โปรเจกต์ใหม่ๆอะไรที่คิดว่าอยากจะทำอ่ะอยากเปิดร้านนวดอ่ะอ๋อใช่เปิดเมื่อไหร่ อยากไปไหมโอเคคิดว่าภายในปีนี้อาจจะทำเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ฮิวใจเราเหมือนกันเมื่อยคอมากตอนเนี้ยเปิดวันนี้เลยได้ไหม วันนี้เลยเหรอโอเคอยากทำร้านนวดได้ทำไหมอยากทำร้านนวดแล้วก็อยากเอาของที่ฟินทำอยู่แล้วแบรนด์92อ่ะ
ไปแบบเปิดช็อปหรือทำอะไรก็ได้ที่มันเปิดร้านมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบให้มันเติบโตขึ้นไปอีกหลายๆสเต็ปในวงการก็คงพร้อมรับทุกๆโอกาสที่กำลังจะเข้ามาแหละค่ะตอนนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามอยู่บ้างนะตอนเนี้ยตอนนี้เหรอตอนนี้ก็เดี๋ยวรอถ่ายซีรีส์2เรื่องก็คือ Four Element กับ Cranium ก็คือปริศนาสร้างวรณะก็น่าจะได้รับชมกันพูดไม่ได้ว่าเร็วๆนี้หรือเปล่า แต่ว่าอาจจะได้รับชมได้ดูกันแน่นอนใช่ใช่ค่ะแล้วก็ฝากพวกงานแฟชั่นต่างๆของฟินด้วยฟินสายแฟชั่นนะใช่ไหมอย่างฟินเนี่ยรู้สึกยังไงได้แบบเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์แบบอันดับแบบโอ้โหระดับโลกอ่ะครั้งแรกที่ได้ไปอ่ะรู้สึกไงตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆคือมันไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้แบบเราเป็นหนึ่งในนั้นที่มันทรงคุณค่ามากเลยได้ไปอยู่ตรงนั้นมันก็ตื่นเต้นแล้วมันก็ดีใจมากๆค่ะใช่ว้าวแล้วถ้าได้ทำแบบพวกคอนเทนต์แบบYouTube ไหมมีไหมเรามีภายใต้ค่ายเราทำของค่ายใช่มันจะมีวอล์กมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ Idol Factory Official ทำอะไรอ่ะเกี่ยวกับอะไรวอล์กไปเรื่อยเลยบางทีแบบเราไปประเทศนู้นประเทศนี้ไปเที่ยวนู้นเที่ยวนี่อะไรเงี้ยก็มีบ้างใช่ค่ะตลกไหมไม่ค่อยตลกปกติขายสวยอย่างเดียวเลยว่าแล้วเชียร์มันเป็นอย่างนี้นี่เองฝากช่องทางติดตามนิดนึงของเราใช่ไหมก็ดูได้ที่ SRCHAFRWN ค่ะทุกช่องทางเลยยกเว้น Facebook ไม่ได้เล่น Facebook ไม่ได้เล่น Facebook yes ไม่ว่าจะเป็น TikTok ก็เล่น yes X ก็เล่น Instagram too yeah โอเคค่ะก่อนจากการถามเรื่องนึงค่ะเป็นอะไรกับมอนชิชิใช่ TikTok ผมเวลาขึ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอัลกอริทึมของ TikTok เวลาเจอแบบฟีนจะเป็นแบบมอนชินะคะมอนชินะคะก็เลยอยากรู้ว่าเป็นอะไรคือฟีนชอบพี่คนนึงที่เขาพูดถึงมอนชิมากๆแล้วเขาน่ารักมากก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากเล่นตามแล้วพอแบบเล่นตามก็เลยกลายเป็นว่าโอ๊ยมันก็เป็นเหมือนของเล่นที่น่ารักมากๆวันนึงเราก็เอาน้องเขามาป้อนนมได้ด้วยเขามีถือจุกนมเนี่ยก็มาป้อนน้องฟัฟฟี่ป้อนเขาเองอ่ะป้อนมอนชิอ่ะป้อนตัวเองน่ารักฟัฟฟี่ชอบไหมฟัฟฟี่ชอบมอนชิทุกคนชอบมอนชิแต่ว่าฟัฟฟี่อาจจะกัดไม่ได้เพราะว่าเป็นของเล่นของคนไม่ใช่ของหมาแล้วยูโรชอบมอนชิไหมคะชอบมากค่ะเจ้าค่ะโอเคค่ะขอบคุณน้องฟิชที่มาพูดคุยกันวันนี้นะคะยินดีค่ะพี่กระชายถ้าไม่ได้มอนชินะแย่เลยไว้พูดกันใหม่ครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับบ๊ายบายมอนชินะคะเอาอีกพอละค่ะดีแต่ผมชอบร้านนวดมากที่สุดเลยตอนเนี้ยคุณอยากไปไหมเดี๋ยวฟินเปิดแล้วฟินเชิญคุณคนแรกเลยเชิญไปทำอะไรเป็นหมอนวด